สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนขนาดเล็กนะครับผมเป็นแกลลอนบรรจุพวกเครื่องปรุงอาหารครับเป็นไซส์เล็กนะครับทีนี้จะนำตัวแกลลอนมาใช้ประโยชน์กันครับผมจะทำเป็นลักษณะของที่วางของชิ้นเล็กๆครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอนพลาสติกครับผม